ดีครับวันนี้เราอยู่กับเบลลี่เบนเทก้านะครับคันนี้ลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราบอกว่าเบรกเดิมประสิทธิภาพเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับทางเราเลยแนะนำเป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกครับโดยข้างหน้าใช้เป็นปั๊มของ Akebono ขนาด10พอร์ตจาน440มิลข้างหลังเป็น Brembo 4พอร์ตจาน410มิลนะครับคันนี้ก็จะเป็นจานแต่งของเพิร์ฟนะครับโดยปั๊มเนี่ยจะเป็นเบิกใหม่นะครับแล้วก็โลโก้ลูกค้ารีเควสต์มาเป็นเบลลี่นะครับโดยอันนี้ลูกค้าสามารถคอสตอมสีโลโก้ได้นะครับใส่ออกมาเป็นยังไงหล่อเหลาขนาดไหนลองไปชมกันดูครับ